น่ใจครับตัวนี้ต้องรอไดโอดตัวนี้ดูแล้วครับ D3 นะครับเบอร์อะไรเนี่ยน่าจะเป็น 1N4007 นะครับ1แอมป์นะครับดูสัญลักษณ์ให้ดีนะครับแลดเอาไดโอด D3 มาวัดข้างนอกนะครับที่มันจะมีปัญหาลองบูทหน่อยแล้วมั้งมาแล้วครับไดโอดเราเป็นเบอร์นะครับไดโอดเป็นเบอร์ 1N4007 นะครับเป็นไดโอดนะครับสัญลักษณ์ไดโอดก็ประมาณนี้นะครับเขียนนานแล้วก็แอนโนดนะครับแคโทดนะครับอาจจะประมาณนี้นะครับเท่าที่จำได้วัดลีกนะครับ 10K นะครับเรื่องวัดออกมาไม่ขึ้นเนี่ยเห็นไหมวัดลีกในวงจรขึ้นนะครับวัดออกนอกวงจรไม่ขึ้นนะครับไดโอดก็ไม่เสียนะครับไดโอด D3 ไม่เสียมีไดโอดตัวนี้นะฮะ D2 นะครับ D2 ต้องลอยออกมาวัดนะครับวัดในวงจรนี้ก่อนไปคล่อมในวงจรนี้หรือเปล่า D2 นะครับแอนโนแคโทดนะครับไม่ขึ้นนะครับ D2 ไม่ขึ้นนะครับรับไฟบวกแล้วนะครับเนี่ยวัดเอาขึ้นสลับด้านทานข้าวแล้ววัดไม่มีอะไรเสียเลยก็มีแค่นี้นะเป็นอะไร AN นี่เป็น IC นะเป็นไปได้ไงวัดไม่เสียเลยใส่ไดโอดเข้าไปกันนะครับให้ลองใส่ลายตัวใหม่ดูแล้วมั้งที่วัดไม่เสียนะครับแต่ใช้งานแล้วใช้ไม่ได้นะครับเสียนะครับช่างแมวตัดสินใจนะครับเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับตัดปัญหานะครับบางทีวัดไม่เสียแต่ใส่ไปในวงจรแล้วใช้ไม่ได้นะครับใส่เบอร์ S8550 ใส่เลยใส่ตามเดิมครับ
คิวหนึ่งกันแล้วหมูวิจารณ์ว่ากันอีกทีนะครับเสียบเข้าไปฝนก็จะตกนะครับสรุปว่าเป็น PNP นะครับเมนูในเว็บบอกเป็น NPN เสียจะพิมพ์หลอกกันไว้ก็มีนะครับใส่ไปก่อนเดี๋ยวดูคิว8ทีขาอันนี้หลุดนะครับขากลางให้เข้านี่เข้าใหญ่ปิ้นมันเล็กนะครับเดี๋ยวเสียบต้องระวังโอเคครับใส่ละกีแล้วครับหลายปิ้นขาดนะเสียบแป๊บเสียบแป๊บกินมา2 ชั้นนะครับต้องบักกีให้ดีขานี้ยังร้อนไม่พอถูกขออภัยนะครับวัดนานแล้วช่างแมวมานี่โอเคเป็นมาจาก2 ตัวเดี๋ยวดูคิวไก่อีกทีอันนี้น่าจะโชว์เลดนะไม่เกี่ยวนี่ที่วัดขึ้นเพราะเลด LED นะครับตอนที่ขาย LED อยู่จะประมาณนี้นะวัดแล้วไม่เสียนะครับลองตัดขากันตัดลวดมางานเข้าเลยปลายตัดไม่ได้เลยชิมตัดนะครับเข้าดูพอแล้วกันตัดลวดงานงอกเลยกินกันโอ้จานตอนตรงแล้วงานนี้ฝนตกบ้านน้องพ่อร้องบ้านที่เก็บเรียนมาโอ้ยลองไฟได้ไหมเนี่ยลองไฟอีกทีแล้วนะตกว่าจะไฟอีกทีนะครับ4 โล
กี่ทีแล้วนะพอ